สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาถึงเขาคอกันแล้วมั่น เดี๋ยวให้ดูนะนี่มีทะเลหมอกด้วยเดี๋ยวจะให้ดูภาพข้างหลังนะคะแป๊บหนึ่งนะซื้อแล้วค่ะพี่เขาซื้อแล้วค่ะโลกนี่นะคะทะเลหมอกอันนี้ที่เขาค้อนะคะ อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยมาเขาค้อแล้วเจอทะเลหมอกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างตรงนู้นเนาะ ตามมานะคะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ เดินไปเลยพี่เอาเดินลงไปตรงนู้นกันนี่น้องๆเขามาขายของเต็มเลยนะคะพาลงไปดูข้างล่างตรงทะเลหมอกตรงนู้นนะคะนี่กล้องหน้าเดี๋ยวดูข้างหลังนะคะชิดกล้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเช็ดกล้องหน่อยดูนะคะจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายปิด GPS แป๊บหนึ่งนะคะตรงไหนขึ้นไปไหนจะขึ้นหรือจะลงไปดูตรงนู้นนี่ค่ะโอ้อากาศไม่เย็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแดดค่อนข้างแรงอยู่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะมาเป็นครอบครัวนะคะว้าวถึงแล้วอันนี้โอ้ทะเลหมอกเยอะอยู่ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ๋ดูนี่นะคะถึงแล้วลงมาใกล้ทะเลหมอกอยู่นี้เป็นรอบๆต้องมาเลยพี่เต๋ามา มาเลยค่ะช่วงนี้นะคะแนะนำมาเลยปลายฝนต้นหนาวนะคะจะมีทะเลหมอกถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังค่ะอย่ามาช่วงประมาณนี้นะคะจะมีทะเลหมอกขอบคุณค่ะพี่เอ๋โอ้มีตรงไหนอีกเนาะเดี๋ยวถ่ายไปมุมใช่แล้วยืนสูงก็เห็นได้แค่นี้แหละนี่ก็สูงสุดแล้วมั้งยังนู่นขึ้นไปอีกอันนี้เป็นจุดชมวิวของเขาค้อนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดอื่นนะคะเดี๋ยวติดตามดูคลิปหน้านะคะ